ต้องเริ่มจากความสนใจของตัวผู้ที่อยากเรียนก่อน ถ้าเกิดเขามีความอยากเขาอยากรู้ขึ้นมาว่าเฮ้ยภาพยนตร์เรื่องนี้เขามีการลำดับภาพยังไงหลังจากนั้นเขาต้องไปหาคำตอบสวัสดีครับผมครูชัยทัศน์โชติช่วงครับเป็นครูแผนกอิเล็กทรอนิกส์วิทยาลัยการอาชีพวงการวนนะครับก็ทำหน้าที่หัวหน้างานสื่อการเรียนการสอนแล้วก็งานการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมของวิทยาลัยการอาชีพวงการวนครับ ตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศของห้องสตูดิโอวิทยาลัยการอาชีพกังวลนะครับซึ่งเราใช้ผลิตสื่อการเรียนการสอนเกี่ยวกับเรื่องของวิชาชีพสืบเนื่องจากช่วงสถานการณ์โควิดนะครับซึ่งเราก็ได้เปลี่ยนรูปแบบของการจัดการเรียนการสอนเนี่ยเป็นรูปแบบของออนไลน์มากขึ้นการเรียนของนักเรียนเนี่ยมันจะถูกเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนเนี่ยเราออนไซต์ในห้องเรียนเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยช่วงนี้เราก็เปลี่ยนเป็นในรูปแบบของออนไลน์ณเวลานี้เนี่ยตอนนี้เรากลับมาเรียนออนไซต์ปกติแล้วแต่เราก็ยังมีเรื่องของแหล่งการเรียนรู้ที่เราผลิตเอาไว้เนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยก็นักเรียนสามารถเป็นช่องทางในการค้นคว้าเพิ่มเติมได้เช่นเดียวกันก็นอกเหนือจากเขาเรียนในห้องเรียนแล้วเนี่ยเขายังมีเนื้อหาความรู้ที่อยู่ในระบบออนไลน์อีกในระบบโซเชียลต่างๆอีกเนี่ยเขาก็สามารถไปค้นคว้าได้เช่นเดียวกันครับสำหรับนักเรียนที่เข้ามาช่วยงานในเรื่องของการทำโปรดักชันการผลิตสื่อการสอนเนี่ยนักเรียนเขาจะได้ความรู้ทักษะทางวิชาชีพของเขาก็ส่วนใหญ่จะเป็นนักเรียนของแผนกวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็เรื่องเกี่ยวกับการถ่ายภาพระบบเสียงนะครับแล้วก็จะมีนักเรียนแผนกวิชาคอมพิวเตอร์เนี่ยอันนี้เขาจะทำพวกกราฟิกทำพวกอินโทรเครดิตต่างๆเนี่ยก็เอามาประกอบกับวิดีโอที่เราตัดต่อเราผลิตออกไปเช่นเดียวกันเขาจะได้ฝึกเรื่องของเขาเรียกว่าการเข้าสู่ตลาดแรงงานจริงๆซ้อมก่อนแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อนักเรียนเขาออกไปฝึกงานเนี่ยเขาจะได้รู้คำตอบในใจของเขาเองว่าเขาต้องการที่จะไปทำงานในด้านไหนห้องนี้เราตั้งชื่อว่าเป็นห้องควบคุมการผลิตสื่อการเรียนการสอนแล้วก็รวมถึงเรื่องของการบันทึกการตัดต่อในตัวเลยนะครับทีนี้นักเรียนที่จะเข้ามาทำงานในห้องนี้เนี่ยก่อนที่เขาจะเข้ามาทำเนี่ยเขาก็ต้องเป็นเหมือนกับเป็นผู้ช่วยคุณครูก่อนให้มาเรียนรู้เกี่ยวกับระบบการทำงานการลำดับภาพการเรคคอร์ดการใช้เสียงทุกอย่างเนี่ยจะต้องเรียนรู้ได้ในระดับหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็เด็กนักเรียนอาจจะต้องฝึกเรื่องของการตัดสินใจแล้วก็เรื่องของการรู้จักคิวในการทำงานว่าในช่วงเวลานี้เนี่ยคุณครูกำลังสอนอะไรอยู่เหมือนกับว่าต้องสวมวิญญาณทั้งคนที่ทำหน้าที่ตัดต่อและคนรับชมอยู่ในคนเดียวกันนะครับมันไม่ใช่ว่าพอครูเขาสอนไปนั่งเรียนเพลินไม่ได้ตัดภาพไม่ได้ตัดอะไรเลยมันก็จะหลุดนอกจากเนื้อหาที่เขาได้ในระหว่างที่เขากำลังนั่งฟังครูสอนแล้วเนี่ยเขาจะต้องมีไหวพริบมีสติในเรื่องของการลำดับภาพให้มันทันกับสิ่งที่ครูเขานำเสนอด้วย ตอนนี้สิ่งที่เราพยายามพัฒนาตัวเองก่อนนะครับก็คือต้องเรียนรู้เรื่องของเทคโนโลยีของระบบภาพกับระบบเสียงเนี่ยให้ทันก่อนปัจจุบันนี้ภาพที่ออกไปเนี่ยเป็นระดับไหนแล้วเป็น Full High Def หมดแล้วเป็น 2K 4K หมดแล้วถ้าเรายังไปใช้อุปกรณ์ที่ได้ความคมชัดของภาพไม่ถึงเนี่ยนั่นคือเราล้าสมัยแล้วนะครับส่วนเรื่องเกี่ยวกับเทคนิควิธีการทำงานเนี่ยในระหว่างที่เราทำเกี่ยวกับผลิตฝึกในการสอนเนี่ย อันนี้เราอาจจะต้องศึกษา เช่นเราอาจจะต้องสนใจเรื่องของรายการทีวีเยอะๆเพื่อเราจะได้ไปจำรายละเอียดเกี่ยวกับการทำงานตรงนั้นเนี่ยมาเป็นต้นแบบของเราแล้วก็มาปรับใช้ให้มันสอดคล้องกับงานที่เราทำหลังจากนั้นถ้าเกิดเราเก่งแล้วเราเข้าใจทุกอย่างแล้วเราพอที่จะทำงานได้ในยุคนั้นแล้วเนี่ยเราก็ถ่ายทอดให้เรียนต่อเพราะฉะนั้นเชื่อว่าถ้าเรามี100เราถ่ายทอดให้เด็กได้ไม่ถึง100หรอกครับได้แค่80ที่เหลือเขาต้องไปต่อยอดเอาเองเผลอๆเด็กบางคนเนี่ยเขาเก่งกว่าเราด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นในการทำงานกับนักเรียนเนี่ยบางทีนักเรียนเก่งกว่าเรื่องอะไรเนี่ยเราก็ต้องคุยกับเขาเรื่องนั้นแล้วเราก็เหมือนกับเป็นผู้ตามเขาแต่ส่วนใหญ่เรียนรู้จากเด็กด้วยแล้วก็เด็กก็เรียนรู้จากเราด้วยก็คือเหมือนกับว่าเราก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนั่นเองต้องเริ่มจากความสนใจของตัวผู้ที่อยากเรียนก่อนถ้าเกิดเขามีความอยากเขาอยากรู้ขึ้นมาว่าเฮ้ยภาพยนตร์เรื่องนี้เขามีการลำดับภาพยังไงหลังจากนั้นเขาต้องไปหาคำตอบอย่างผมเนี่ยเป็นคนที่ขี้สงสัยแล้วก็เราก็อยากรู้ว่ามันทำได้ยังไงมันเกิดขึ้นได้ยังไงมันมีวิธียังไงพอเราได้คำตอบแล้วเนี่ยเราก็พยายามที่จะให้เด็กเนี่ยเรียนรู้ตามรูปแบบสิ่งที่เราอยากรู้ใฝ่รู้แล้วก็หาคำตอบที่ในสิ่งที่เราอยากรู้นั่นแหละครับเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดผมเชื่อว่าการเรียนเนี่ยคือไม่จำเป็นจะต้องเป็นเรื่องของงานที่ทำอยู่หน้าเดียวสิ่งแวดล้อมที่เขาอยู่ในชีวิตประจำวันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เขาต้องเรียนรู้อยู่แล้ว
เขามีความถนัดด้านวิชาชีพอิเล็กทรอนิกส์เช่นอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเขาก็ต้องมีความเชี่ยวชาญในด้านนี้เป็นพิเศษแต่เรื่องพื้นฐานของเขาเรื่องของการใฝ่รู้ของเขาที่เป็นสิ่งแวดล้อมรอบตัวเขาเนี่ยเขาก็ต้องเรียนรู้ไปด้วยอยู่แล้วเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นการเรียนรู้แบบไม่มีขีดจำกัดนะครับมันก็ไปตามกาลเวลาของมันเรื่อยๆเราต้องยอมรับความเก่งของนักเรียนนะครับครูอาจจะไม่ได้เก่งเท่านักเรียนพูดง่ายๆว่าครูอาจจะประสบการณ์อาจจะไม่ได้เยอะเท่านักเรียนสิ่งสำคัญของเราคือเราต้องชมเชยเขานะครับชมเชยนะครับเสริมแรงเขานะครับชมให้เขาเพื่อนฟังเขาจะเกิดความรู้สึกภูมิใจนะครับ